สวัสดีครับผมชื่อเล็กมาโนนะครับวันนี้ผมอยู่ณที่แห่งนี้คือ TJ กาลาดนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าในวิธีการที่ผมแบบทำความฝันนั้นเนี่ยให้มันสำเร็จเนี่ยโอ้โหใช้เวลายาวนานมีความยากลำบากแค่ไหนและที่สำคัญนะครับผมจะต้องมีคนที่ซัพพอร์ตผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำรถโฟล์คจุดเริ่มต้นของผมคือมีความฝันเกี่ยวกับรถโฟล์คแล้ววันนี้ความฝันของผมเนี่ยยังไม่สำเร็จรถคันหนึ่งที่ผมคิดว่ามันจะสำเร็จได้เนี่ยมันจะต้องผ่านอะไรมาบ้างเดี๋ยวไปดูรถของผมเลยว่ามันอยู่ในสภาพแบบไหนและมันสวยขนาดไหนต้องมีพี่โจนะครับเป็นคนที่ทำความฝันของผมให้สมบูรณ์นั่นเองไปดูรถของผมกันเลยคันนี้เลยครับ Volkswagen Camangia เป็นรถของผมปี 1969 เรียกว่า Type 14 นั่นเองนะครับการทำรถที่เนี่ยสำหรับพี่โจเนี่ยจริงๆแล้วทำแค่แป๊บเดียวเองนะแต่ว่าผมเนี่ยเอารถมาฝากที่เนี่ยนานมากเลยมันมีสตอรี่ของมันนะในการตามล่าหาความฝันก็แบบบางครั้งก็มีอุปสรรคละเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้พี่โจได้มาพูดกับผมแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยคันเนี่ยเราทำอะไรพี่โจสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับโอเคพี่เมื่อกี้เกริ่นไปว่ารถคันนี้อยู่กับพี่โจกี่ปีแล้วนะครับประมาณ4 ปีแล้วครับพี่โจทำยากเขาบอกทำยากใช่ป่ะ ยากคือจริงๆยากสำหรับผมนั่นแหละก็คือว่าการจะทำรถให้เสร็จคันหนึ่งก็มีตั้งแต่เรื่องการตามล่าหาของต้องสะสมเงินแล้วก็คุยกับพี่โจด้วยว่าแบบถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องจ่ายเงินอันนี้สำหรับการไปเอาของมาจากเมืองนอกเพราะฉะนั้นรถที่ผมทำคันแรกของผมเนี่ยผมอยากได้รถโฟล์คคือมีความคิดอยู่แค่อย่างเดียวรถโฟล์คเป็นรถคลาสสิกที่ผมอยากได้แต่ว่าอยากได้รถสปอร์ตด้วยก็เลยไปเจอรถคันหนึ่งตอนนั้นผมซื้อ 45,000 บาทเป็นรถโฟล์คไทยแลนด์ปี 1969แต่ตอนนั้นจบมหาลัยซื้อได้แค่คันเดียวพี่ตอนนั้นแบบถึงเวลาเราต้องใช้จ่ายเราต้องผมก็คือเขาเรียกว่าขายไปก็เล่าให้พี่โจฟังว่าผมอยากได้รถแบบนี้แล้วก็เผอิญพี่โจก็มีรถคันนี้พี่โจก็เลยเหมือนงั้นมึงเอาไปเด็กส่งมอบให้ประมาณแบบนี้นะครับรถคันนี้ก็เป็นรถคามันเกียร์นะครับปี 1969ก็เริ่มต้นเหมือนครั้งแรกที่คุณเล็กอยากได้รถโฟล์คปีแรกก็คือปี 1969เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ฝันมันแตกต่างขึ้นเนื่องจากคันนี้เป็นคามันเกียร์ราคารถในยุคสมัยนี้ราคาก็ค่อนข้างจะแพงเยอะอยู่ครับเริ่มแรกที่เราทำรถคันนี้คือรถคันนี้เป็นรถที่ได้มาจากการประมูลจากกรมศุลกากรนะครับก็ค่อนข้างผูกเพราะว่ารถมันจอดนานมากพอได้มาเราก็ดูแลเรื่องตัวถังชิ้นไหนที่สมควรเปลี่ยนเราก็ไล่เปลี่ยนเครื่องยนต์คันนี้ถูกรีสโตร์ใหม่เพิ่มแรงม้าเนื่องจากคุณเล็กเนี่ยอยากได้ขับไปทำงานด้วยติดแอร์ได้แล้วก็เพิ่มสมรรถนะเครื่องยนต์เพื่อให้มีกำลังของเครื่องยนต์ที่แรงมากขึ้นเวลาเราเปิดแอร์ก็ไม่ฉุดเครื่องยนต์ส่วนรายละเอียดดีเทลอินเทเรียด้านในเนี่ยผมออกแบบก็คือเป็นสีน้ำตาลสีตัวรถเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มเนื่องจากบุคลิกของคุณเล็กเนี่ยเป็นคนนุ่มๆเรียบร้อยสีนี้จะเหมาะคุณเล็กมากแล้วก็ภายในเนี่ยเป็นสีน้ำตาลอ่อนเหมือนต้นไม้โดนน้ำฝนเวลาเข้าไปด้านในเนี่ยก็รู้สึกว่าสดชื่นรีแลกซ์ระหว่างที่ทำงานที่เครียดมาขับรถที่เรารักที่เราชอบก็มีความสุขครับคือสำหรับในงานของผมนะฮะผมก็ทำเรื่องของงานออกแบบงานคัสตอมเหมือนกันเราถึงเข้าใจว่าการทำงานลงรายละเอียดเชิงลึกการทำรีโซแบบนับ1ได้นะฮะเป็นสิ่งที่ผมมองหาเหมือนกันได้คุยกับพี่โจมาได้สักพักใหญ่ๆนะเหมือนลองพี่โจจะคัสตอมงานเนี่ยให้กับผมได้ไหมครับก็จะเป็นแนวคิดมาจากแค่นี้เองนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในโมเดลเนี่ยเห็นมีอยู่ในอู่ของพี่โจด้วยว่าเป็นรถไทยเดียวกันแต่มารู้รายละเอียดว่ารถอันนั้นปีลึกกว่าแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันลึกกว่าเนี่ยมันเป็นอย่างไรคือในสายตาผมเนี่ยมองเห็นมันเป็นส่วนโค้งวาล์วเนี่ยมันคล้ายกันมากเลยเดี๋ยวให้พี่โจได้บอกว่าการรีโซรถคันนั้นความแตกต่างของมันเป็นแบบไหนนะไปพบกันที่รถคันนั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวถามรถคันนี้พี่อันนี้เป็นรถไทยเดียวกับของผมใช่ไหมคันนี้เป็นตัวแรกนะครับเรียกว่าโรไลท์นะครับคันนี้เป็นรถปี 1959เป็นหลังคาแข็งเป็นคูปนะครับ
มันต่างกับของผมไหมเนี่ยแต่ทำไมมันหน้าตามันเหมือนกันเลยของเล็กเป็นไทป์14เป็นปีสุดท้ายปี1969ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นไทป์14ไฟท้ายใหญ่ของเล็กยังเป็นไทป์14ไฟท้ายเล็กอยู่ช่องลมหน้านะครับช่องลมหน้าเนี่ยจะเล็กกว่าไทป์14ตัวโหนกไฟตัวนี้ก็จะสโลปกว่าจะมนกว่าไทป์4ก็จะใหญ่กว่านิดนึงรายละเอียดดีเทลภายในรถทุกคันที่นี่สตาร์ทนับหนึ่งใหม่นับหนึ่งก็คือรถเราได้มาเราก็จะลอกสีออกหมดก่อนลอกสีหมดเราก็จะเห็นว่ารถผุตรงไหนบ้างระหว่างทางที่ปะผุเนี่ยชิ้นส่วนไหนที่มีเราก็จะเปลี่ยนมันชิ้นไหนที่มีเราก็จะสร้างมันขึ้นมาพอทำการปะผุเสร็จเรียบร้อยลองอะไหล่เรียบร้อยหมดก็ถึงจะเอาชิ้นส่วนต่างๆไปทำสีแล้วก็ประกอบอันนี้คือหัวเดิมของเขาหรอใช่หัวเดิมแต่ว่าหัวเนี้ยถูกชนมาถูกปะผุมากมายเราก็ต้องหาชิ้นส่วนใหม่แก้มใหม่มาเปลี่ยนเพื่อมันสมบูรณ์ที่สุดเดี๋ยวผมทำความเข้าใจก่อนคำว่ารีสโตร์รถเนี่ยเข้าใจว่าของเดิมมันมาอยู่แล้วเราก็แค่เหมือนดูว่าบางส่วนของมันคือผุเราก็แค่ตัดปะผุแต่แล้วของพี่ทำนี่คือมีความแตกต่างมากกว่านั้นของผมเนี่ยผมจะใช้ชิ้นส่วนเดิมจากโรงงานออริจินอลเปลี่ยนไปทั้งชิ้นการปะผุถามว่าดีไหมปะผุได้เป็นบางจุดแต่ถ้าเราปะผุมากๆเนี่ยเหล็กถูกการเชื่อมเกิดการยุบตัวบวมตัวทรงของรถจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนชิ้นส่วนเนี่ยเราจะได้บอดี้ที่ค่อนข้างจะสวยแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องปะขึ้นมาโอเคเคาะขึ้นมาสร้างขึ้นมาเพื่อทำไงก็ได้ให้โครงสร้างสมบูรณ์ 100% มากที่สุดเนื่องจากรถเนี่ยอายุ60 ปี70 ปีอยู่ในประเทศที่ร้อนชื้นฝนตกน้ำขังเหล็กทุกอย่างก็จะเริ่มผุเป็นตามดเราก็ต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนที่มันสมบูรณ์ถ้าเราทำไปเลยโดยการที่ทำสีไปรถที่รีสโตร์ไปก็อยู่กับเราได้ไม่นานเดี๋ยวก็ต้องผุใหม่กี่ปีได้พี่คือผมถามหลายๆคนถามเป็นคำถามที่ดีมากนะครับว่ารถรีสโตร์แล้วอยู่ได้กี่ปีอยู่ได้มากน้อยกี่ปีเนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าของรถคนดูแลรักษาให้ต่อแต่วันนี้ที่ทำใหม่เนี่ย1ขั้นตอนการทำในการคลีนบอดี้ก็ดีการใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลบอดี้ก็ดีก็เป็นของที่ดีที่สุดครับแต่ขึ้นอยู่กับเจ้าของที่ใช้ด้วยคุณจอดตากแดดตากฝนมีน้ำขังไหมมีความชื้นอยู่ในรถไหมคนที่ดูแลดีๆเขาก็เก็บ30 ปี40 ปีก็ไม่มีปัญหาแต่คนที่ดูแลไม่ดีอาจจะ10 ปี15 ปีก็ต้องทำใหม่คือสำหรับรถคาร์มันเกียร์ของผมเนี่ยที่จริงแล้วจุดเริ่มต้นเราก็แค่มองเรื่องความโค้งความงามความเงาของเขาผมมาหลงไหลในคำว่าโฟล์คที่ตรงนั้นนะฮะทีนี้ถ้าเราดูรถโฟล์คกันเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เราหลงไหลมันสุดละสำหรับคาร์มันเกียร์แต่เผอิญแอบไปมองเห็นอยู่คันสีขาวครีมคันนี้เนอะเป็น Porsche ใช่ปะอันนี้เรียกว่าสุดกว่าได้หรือเปล่าพี่โจถามว่าสุดกว่าไหมจริงๆเนี่ยหลักการดีไซน์เนี่ยของรถ Volkswagen และรถ Porsche เนี่ยก็เป็นดีไซเนอร์คนเดียวกันคือเฟอร์ดินานด์เนี่ยออกแบบรถไม่ว่าจะรถถูกรถแพงเขาใส่ใจในรายละเอียดค่อนข้างมากสิ่งหนึ่งที่มีความเหมือนกันมากเลยเนี่ยก็คือ 1. ไฟหน้าเนี่ยถูกยกสูงขึ้นทั้งคาร์มันเกียร์และ Porsche สูงเพื่ออะไร 1. เพื่อเป็นจุดบังคับเลี้ยวของสายตา 2. เพื่อกดไฟหน้าให้สูงขึ้นเพื่อให้ลมเนี่ยยกผ่านแอโร่เวลาเราวิ่งความเร็วสูงเนี่ยหน้าในเครื่องยนต์ที่ถูกกดไปข้างหลังหน้าก็จะยกขึ้นเขาก็เลยดีไซน์ข้างหน้าเพื่อให้สูงเพื่อให้ลมเนี่ยเกิดแอโร่ในการบังคับให้หน้ากดลงเพื่อให้หน้าลอยเข้าแบบนี้ใช่ครับแต่ว่านี้คือองศาเดียวกันหรอพี่ใช่ครับคันนี้เป็นไทป์อะไรพี่คันนี้เป็นรถปี1966นะครับเป็น Targa Soft Window นะครับเป็น Body S เป็นรถช็อตวิวเบสของ Porsche ครับเป็นโมเดลแรกเนี่ยผลิตก็คือปี1964ผลิตออกมา235คันเรียกว่าฮอนกิลบ้านเราแล้วกันนะครับคำว่าฮอนกิลเป็นตอนแรกผมนึกว่าเป็นของกินพี่ครับทำไมถึงเรียกฮอนกิลอยากรู้ไหมครับ
ไม่รู้พี่ จริงๆเมืองนอกไม่มีใครรู้จัก ช่วยขยายความนิดนึง เขาจะเรียกโมเดลเป็นแต่ละโมเดล A โมเดล B โมเดล C โมเดล แต่บ้านเราเรียกว่าฮอนกิลเนื่องจากมีช่องลมของแตรเป็นกลิวอยู่ด้านนี้ฮอนก็คือแตรกลิวก็คือกลิวที่บังแตรก็เป็นฮอนกิลในภาษาบ้านเราอ๋อเหรอ ครับอ๋อมาจากแค่ตรงนี้เหรอแค่ตรงนี้ครับคือฮอนกิลหมายถึงช่องลมตรงนี้ที่ให้เสียงแตรออกใช่ครับถ้าเป็นโมเดลใหม่ๆที่ไม่ใช่ฮอนกิลก็คือตรงนี้จะเป็นอะไรอ่ะมันจะกลายเป็นอะไรเป็นโมเดลใหม่ๆก็ไม่มีช่องลมละอ๋อไม่มีช่องลมโอเคช่องลมนี้ก็จะเป็นโครเมียมสวยคือคุยกับพี่โจมันลึกมากลึกในรายละเอียดจนจำไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งทอล์กอีกทีหนึ่งเป็นการทอล์กเอารายละเอียดของเขาเรียกว่าคุณค่าของพอสเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เหมือนไต่สเต็ปมาแบบไหนอย่างนี้ดีกว่าเนอะแล้วก็คันเนี้ยกับคันเนี้ยจะเห็นว่ามันยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมที่นี่เราจอดที่กาลาดของพี่โจก็คือเป็นที่พี่โจรอประกอบนะครับใช่ปะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไปพบกับพี่โจเนี่ยอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปนั่งเสวนากันคือเป็นที่หนึ่งที่พี่โจเอารถที่สมบูรณ์แล้วใช่ไหมฮะอาจจะเป็นของเอาไปทดสอบก็เป็นที่ส่วนตัวของพี่โจนั่นเองนะครับก็ไปพบกันเลยกับอีกที่หนึ่งนะครับ